ครับวันนี้จะมารีวิวนะครับน้ำตกทำเอง ซึ่งใช้งบประมาณไม่ถึงพันครับทำเองอันเนี้ยไว้เลี้ยงปลาคาร์ฟไว้เลี้ยงปลาดูเล่นเพลินๆไว้หน้าบ้านครับนี่ครับนี่เลยตามหลักฮวงจุ้ยครับจัดเลยครับนี่ครับปลูกผักบุ้งไว้กินได้ด้วยนี่นะฮะปลาเล็กๆทำเองได้นะไว้หน้าบ้านนะเห็นไหมเจอเจ้าตูบด้วย